เราจะมาถ้อยเอาเขาค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะทรงเลงหนูว่าใครอ่ะรถใครน่ะเชฟ โคตรใกล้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 โคตรใกล้ ค่ะ โอ้โหแล้วถอยหลังให้ตาด้วงได้ไหม ไม่เราไม่ถอยอีกค่ะ เราอยู่พอดีแล้ว ไม่จะไม่ได้มันจะมาชนรถเราสิ ไม่ชนพอดี ยืดสิเขาเลขสองเลยกูยังโมเมค่ะพอดี